สวัสดีจ้ะทุกคนป้ามีสุขเองจ้าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ป้ามีเรื่องสำคัญมากๆมาคุยให้ฟังเลยล่ะจ้าเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันของเราทุกคนเลยล่ะจ้ะป้าอยากให้ทุกคนลองหลับตาแล้วนึกภาพตามป้านะจ๊ะภาพชีวิตเกษียณในฝันของพวกเราเป็นแบบไหนกันนะบางคนก็อาจจะอยากไปเที่ยวรอบโลกบางคนก็อยากใช้เวลาเต็มที่กับโลกหลานของเราหรือบางคนก็อาจจะอยากได้ทำในสิ่งที่เรารักมาทั้งชีวิตแต่จะเกิดอะไรขึ้นละจ๊ะถ้าฝันทั้งหมดที่เราเฝ้าสร้างมาต้องพังลงเพราะมี7มัจจุราชเงียบที่คอยแอบซ่อนอยู่และจะมาขโมยสุขภาพของเราไปตอนที่เราไม่ทันตั้งตัวโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เราเรียกกันว่า NCDs เนี่ยแหละจ้ะที่กลายเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตซึ่งเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆกัดกินร่างกายเราไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยกว่าเราจะรู้ตัวก็อาจจะสายเกินไปแล้วแต่ไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะป้าขอรับรองว่าวันนี้ยังไม่สายเกินไปแน่นอนในคลิปนี้ป้าจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ7มัจจุราชนี้แบบถึงตัวถึงตนเลยจ้าพร้อมทั้งมีเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะเริ่มทำได้ทันทีเพื่อปกป้องความสุขระยะยาวที่เราวาดฝันไว้ถ้าพร้อมแล้วมาจับมือกันแล้วไปหยุดพวกมันพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเปิดโปงโฉมหน้า7มัจจุราชร้ายฟังดูน่ากลัวนะเหมือนกับหนังสงครามอวกาศเลยแต่จริงๆแล้ว7มัจจุราชนี้ก็เหมือนกับตัวร้ายในเรื่องที่เราสามารถจับได้ไล่ทันนะจ๊ะพวกมันแอบแฝงตัวอยู่ในพฤติกรรมที่เราทำจนชินป้าอยากให้ทุกคนลองฟังแล้วเช็คตัวเองไปด้วยนะว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับตัวไหนอยู่บ้าง 1. ความดันและไขมันสูงคู่หูจอมบงการเรื่องนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเรื่องจิ๊บใครๆก็เป็นกันแต่ป้าจะบอกให้ว่ามันคือประตูบานแรกที่เปิดไปยังโรคร้ายอีกสารพัดเลยจ้ะโดยเฉพาะเจ้าความดันโลหิตสูงเนี่ยได้ฉายาว่าเพชฌฆาตเงียบตัวจริงเลยนะเพราะมันมักจะไม่มีอาการอะไรเลยในตอนแรกแต่รู้ไหมว่าคนไทยเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงกันเป็น10ล้านคนแล้วครึ่งหนึ่งในนั้นไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองป่วยมันก็เหมือนกับเรากำลังขับรถไปตามถนนที่รถติดนะจ๊ะแล้วก็มีรถอีกคันมาขับเบียดแทรกหน้าเราอยู่ตลอดเวลาพอเกิดแบบนี้บ่อยๆหัวใจเราก็ทำงานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดไปสู้กับแรงต้านในหลอดเลือดนานเข้าผนังหลอดเลือดก็เริ่มหนาแล้วก็แข็งตัวทีนี้พอเจอคู่หูอย่างไขมันสูงที่คอยสร้างคราบไขมันมาเกาะตามผนังหลอดเลือดอีกมันก็เหมือนกับเราสร้างกำแพงกั้นทางเดินน้ำเอาไว้พอทางเดินมันตีบแคบลงเรื่อยๆอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจและสมองก็เริ่มขาดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุโดยตรงของมัจจุราชตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงจ้ะแล้วเราจะจัดการกับคู่หูคู่นี้ยังไงนะจ๊ะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยจ้าแล้วเราสามารถเริ่มทำที่บ้านได้เลยอย่างแรกเลยนะวัดความดันให้เป็นนิสัยเดี๋ยวนี้เครื่องวัดความดันแบบดิจิตอลราคาไม่แพงแล้วใช้ง่ายมากเลยจ้าการที่เราจดบันทึกค่าไว้จะทำให้เราทันโรคทันภัยได้ทันเวลาถ้าตัวบนเริ่มเฉียด130หรือตัวล่างเกิน80นี่คือสัญญาณเตือนให้เราต้องเริ่มปรับตัวแล้วนะอย่างที่2ก็คือปฏิวัติจานอาหารของเราหัวใจหลักเลยก็คือต้องลดเค็มนะจ๊ะพยายามคุมโซเดียมให้น้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันหรือก็คือเกลือแค่1ช้อนชาเท่านั้นนะไม่ใช่แค่เกลือหรือน้ำปลาที่เติมเองนะแต่ต้องระวังโซเดียมที่ซ่อนอยู่ในอาหารแปรรูปและขนมกรุบกรอบด้วยแล้วก็ลดของมันของทอดแล้วหันมากินผักและผลไม้เยอะๆเพิ่มปลาที่มีไขมันดีอย่างปลาทูหรือปลาซาดีนแค่นี้ก็เป็นเกราะป้องกันด่านแรกที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะจ้า2. โรคเบาหวานความหวานซ่อนพิษมัจจุราชตัวที่2นี่ก็เป็นอีกตัวที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยจ้ะตอนนี้มีคนไทยเป็นเบาหวานกว่า 3.3 ล้านคนแล้วนะที่น่ากลัวกว่านั้นคือเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ป่วย
ไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองป่วย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเบาหวานเพราะฉันกินหวานมากไป แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะ มันคือภาวะที่ร่างกายของเราดื้อต่ออินซูลิน หรือผลิตได้ไม่พอทำให้น้ำตาลในเลือดสูงค้างอยู่อย่างนั้น เจ้าน้ำตาลที่สูงนี่แหละจ้ะคือยาพิษดีๆนี่เองที่จะค่อยๆทำลายหลอดเลือดและเส้นประสาททั่วร่างกายของเราไปเรื่อยๆมันทำลายไตจนอาจต้องฟอกไตทำลายเส้นประสาทที่เท้าจนเป็นแผลเรื้อรังถึงขั้นต้องตัดขาหรือแม้กระทั่งทำลายหลอดเลือดที่ตาจนตาบอดภาวะแทรกซ้อนพวกนี้แหละจ้ะที่จะพรากคุณภาพชีวิตดีๆในวัยเกษียณไปจากเราแต่เราสามารถเอาชนะมันได้นะจ๊ะวิธีแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคุมอาหารอย่างฉลาดนะจ๊ะไม่ใช่การอดแต่คือการเลือกหัวใจคือการคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตในแต่ละมื้อลองเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องขนมปังขาวเป็นโฮลวีตหรือเพิ่มผักใบเขียวเยอะๆเพื่อให้ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและที่สำคัญนะจ๊ะหัดอ่านฉลากโภชนาการก่อนซื้อจะได้รู้ทันน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ไงจ๊ะวิธีที่สองที่ต้องทำคู่กันคือขยับตัวให้เป็นนิสัยการออกกำลังกายเหมือนการเปิดประตูพิเศษให้เซลล์ดึงน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นเราไม่จำเป็นต้องวิ่งมาราธอนนะจ๊ะแค่เดินเร็ววันละ30นาที5วันต่อสัปดาห์หรือจะรำไทเก๊กโยคะปั่นจักรยานก็ได้ขอแค่ทำสม่ำเสมอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็พอแล้วจ้ะ 3. โรคหัวใจและหลอดเลือดสมองวิกฤตเฉียบพลันหลังจากที่เราปล่อยให้มัจจุราช2ตัวแรกทำลายหลอดเลือดเรามานานหลายปีด่านสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดก็คือเจ้าโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองนี่แหละจ้ะคราวนี้มัจจุราชไม่ได้มาแบบเงียบๆแล้วนะแต่มันคือการโจมตีแบบเฉียบพลันที่อาจไม่ให้โอกาสเราได้แก้ตัวเลยรู้ไหมว่าทุกๆชั่วโมงมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเฉลี่ยถึง8คนส่วนโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกก็เป็นสาเหตุของความพิการอันดับต้นๆของประเทศเลยละจ้ะภาวะนี้เกิดจากหลอดเลือดที่ตีบอยู่แล้วเกิดอุดตันหรือแตกออกทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจหรือสมองไม่ได้เมื่ออวัยวะสำคัญเหล่านี้ขาดออกซิเจนแค่ไม่กี่นาทีความเสียหายก็อาจเกิดขึ้นอย่างถาวรอาจหมายถึงหัวใจวายเฉียบพลันหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปตลอดชีวิตความฝันที่จะไปเที่ยวหรือวิ่งเล่นกับหลานๆอาจจบลงในพริบตาเดียวจริงๆนะจ๊ะการจะป้องกันมัจจุราชตัวนี้คือการกลับไปจัดการ2ตัวแรกให้สิ้นซากเลยจ้ะเอามันให้อยู่หมัดแต่มีอีก2อย่างที่ต้องเพิ่มเข้าไปในแผนด้วยอย่างแรกคือจัดการความเครียดเชิงรุกความเครียดเรื้อรังทำให้ความดันพุ่งหัวใจเต้นเร็วและหลอดเลือดอักเสบได้การหาเวลาผ่อนคลายจึงไม่ใช่เรื่องเสียเวลาแต่จำเป็นต่อหัวใจมากๆเลยจ้ะลองหางานอดิเรกที่ชอบทำฟังเพลงนั่งสมาธิหรือแค่ลองฝึกหายใจลึกๆช้าๆวันละ 10-15 นาทีก็ช่วยลดภาระงานหนักของหัวใจได้แล้วนะจ๊ะอย่างที่2คือท่องจำสัญญาณเตือนอันตรายสำหรับโรคหลอดเลือดสมองหรือ FAST F คือ face คือหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว A คือ arm คือแขนขาอ่อนแรงไปซีกหนึ่ง S คือ speech คือพูดไม่ชัดลิ้นแข็ง T คือ time คือรีบเรียกรถพยาบาลไปให้เร็วที่สุดการจำสัญญาณเหล่านี้ให้ขึ้นใจอาจช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักได้นะจ๊ะเพราะทุกนาทีมีค่าจริงๆจ้ะ 4. โรคมะเร็งเซลล์ร้ายที่สร้างจากพฤติกรรมเราเองมะเร็งเป็นคำที่ใครได้ยินก็ใจหายและน่าเศร้าที่มันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยมาตลอดในแต่ละปีมีคนไทยป่วยเป็นมะเร็งรายใหม่ราวๆ 140,000 คนและเสียชีวิตกว่า 84,000 คนหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของดวงหรือกรรมพันธุ์แต่รู้ไหมจ๊ะว่าพันธุกรรมมีส่วนแค่
5-10% เท่านั้น ที่เหลืออีก 90-95% มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราล้วนๆเลยนะ นี่เป็นทั้งข่าวร้ายและข่าวดีในเวลาเดียวกันนะจ๊ะ ข่าวร้ายคือพฤติกรรมที่สะสมมาทั้งชีวิตอาจกำลังสร้างเซลล์ร้ายในตัวเรา แต่ข่าวดีก็คือแปลว่าเราสามารถลดความเสี่ยงมะเร็งส่วนใหญ่ด้วยมือของเราเอง แล้วเราจะสร้างเกราะป้องกันมะเร็งยังไง มี2 กลยุทธ์ที่สำคัญมากๆจ้ะ กลยุทธ์แรกคือกินต้านมะเร็ง ไม่ยากเลยจ้ะ แค่เพิ่มอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหารสูงๆ แล้วลดอาหารที่กระตุ้นการอักเสบ ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆว่ากินผักหลากสีให้ได้ครึ่งจานทุกมื้อ ในขณะเดียวกันก็ลดการกินเนื้อแดงและเนื้อแปรรูปอย่างไส้กรอก แฮม เบคอน และลดของปิ้งย่างจนไม่เกรียม การปรับเมนูในแต่ละวันก็เหมือนการส่งอาวุธดีๆให้ร่างกายไปสู้กับเซลล์ร้ายนั่นเองจ้ะ กลยุทธ์ที่ 2 คือตรวจคัดกรองตามวัยอย่าได้ขาด มะเร็งหลายชนิดถ้าเจอเร็วโอกาสรักษาหายขาดสูงมากๆเลยนะจ๊ะ การลงทุนเพื่อตรวจคัดกรองวันนี้คุ้มค่ากว่าการเสียทุกอย่างเพื่อรักษามะเร็งในวันข้างหน้าแน่นอนจ้ะ 5. ภาวะสมองเสื่อม เพชฌฆาตแห่งความทรงจำ ชีวิตเกษียณที่สมบูรณ์ไม่ได้มีแต่ร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะ แต่ต้องมีความทรงจำดีๆที่ยังอยู่ครบถ้วนด้วย แต่มัจจุราชที่ชื่อว่าภาวะสมองเสื่อมกำลังจ้องจะขโมยสิ่งนี้ไปจากเรา และต้นตอสำคัญของมันก็คือความเครียดสะสมตลอดชีวิตการทำงานนั่นเองจ้ะ ภาวะนี้ไม่ใช่แค่ขี้ลืมตามวัยนะจ๊ะ แต่มันคือการสูญเสียการทำงานของสมองอย่างถาวรจนอาจจำชื่อคนในครอบครัวหรือทางกลับบ้านไม่ได้เลย ความฝันที่จะใช้เวลาอย่างมีความสุขกับลูกหลานอาจกลายเป็นภาระของครอบครัวแทน การจะปกป้องสมองของเราให้เฉียบคมไปนานๆต้องเริ่มบริหารสมองตั้งแต่วันนี้เลยจ้ะ วิธีแรกคือฝึกสมองให้ได้ใช้งานเสมอหรือที่ฝรั่งเขาว่า use it or lose it สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อจ้ะ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ลองทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความคิดดูบ้าง เช่น เรียนภาษาใหม่ เล่นดนตรี เล่นหมากรุก หรือแค่ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านใหม่ๆก็เป็นการกระตุ้นสมองแล้วนะจ๊ะ วิธีที่ 2 คือเข้าสังคมพบปะผู้คน มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะจ๊ะ การได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับคนอื่นคือการฝึกสมองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลย การได้เชื่อมต่อกับผู้คนไม่เพียงช่วยให้สมองแข็งแรงแต่ยังช่วยเติมความสุขให้หัวใจด้วยจ้า 6. โรคข้อเสื่อมและกล้ามเนื้อรีบฝ่อโจรปล้นการเคลื่อนไหว เคยนึกภาพชีวิตเกษียณที่ต้องนั่งอยู่กับที่เดินไปไหนก็โอ๊ยปวดไปหมดไหมจ๊ะ นี่คือสิ่งที่มัจจุราชตัวที่ 6 อย่างโรคข้อเสื่อมและภาวะกล้ามเนื้อรีบฝ่อจ้องจะมอบให้เราเลยละจ้า โรคนี้อาจไม่ถึงตายแต่บั่นทอนคุณภาพชีวิตลงอย่างมหาศาลเลยนะจ๊ะ มันก็เหมือนกับรถยนต์ที่โชคอัพเริ่มพังนั่นแหละจ้ะ พอโชคพังเวลาเจอทางขรุขระก็เลยกระแทกกระทันไปหมด การจะรักษาอิสระในการเคลื่อนไหวไว้ให้นานที่สุดมีกุญแจสำคัญ2 ดอก ดอกแรกคือออกกำลังกายแบบมีแรงต้านหรือ resistance training นี่คือยาวิเศษในการสู้กับกล้ามเนื้อรีบฝ่อเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเข้ายิมยกเวทหนักๆก็ได้นะจ๊ะ แค่ใช้ยางยืดออกกำลังกายทำท่าลุกนั่งกับเก้าอี้หรือยกขวดน้ำแทนดัมเบลเบาๆที่บ้าน 2-3 วันต่อสัปดาห์ก็ช่วยสร้างและรักษากล้ามเนื้อได้แล้วละจ้ะ ดอกที่ 2 คือคุมน้ำหนักและกินโปรตีนให้ถึง น้ำหนักตัวที่เกินมาทุก1กิโลกรัมจะเพิ่มแรงกดที่เข่าถึง 3-4 กิโลกรัมเลยนะตอนเราเดิน แค่ลดน้ำหนักลงได้ก็เหมือนยกภูเขาออกจากเข่าเลยละจ้ะ ควบคู่กันไปต้องกินโปรตีนให้เพียงพอด้วยนะ เพราะเป็นวัตถุดิบสร้างกล้ามเนื้อ
การดูแลสองเรื่องนี้คู่กันจะช่วยให้เรายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้อย่างคล่องแคล่วและมีความสุขนะจ๊ะ 7. ปัญหาสุขภาพช่องปากและดวงตาภัยเงียบทำลายความสุข มาถึงมัจจุราชตัวสุดท้ายที่เรามักจะมองข้าม นั่นคือปัญหาช่องปากและดวงตานะจ๊ะสองอย่างนี้อาจไม่ถึงกับเสียชีวิต แต่สามารถทำลายความสุขในแต่ละวันได้อย่างสิ้นเชิง ลองนึกดูว่าถ้าเรากินของอร่อยที่ชอบไม่ได้เพราะปวดฟัน หรือมองหน้าหลานรักไม่ชัดอีกต่อไป มันจะเศร้าแค่ไหน การจะเอาชนะมัจจุราชตัวสุดท้ายนี้ได้ต้องอาศัยการดูแลเชิงป้องกันและตรวจเช็คสม่ำเสมอจ้ะสำหรับช่องปากสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลความสะอาดขั้นพื้นฐานให้ถูกวิธี แปรงฟันวันละ 2 ครั้งด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์และใช้ไหมขัดฟันทุกวันที่สำคัญที่สุดคือไปหาหมอฟันเพื่อตรวจและขูดหินปูนทุก 6 เดือนแม้จะไม่มีอาการอะไรก็ตามสำหรับดวงตากุญแจสำคัญคือการตรวจตากับจักษุแพทย์ทุกปีเมื่ออายุเข้าสู่เลข 4 หรือ 5 การลงทุนดูแลหน้าต่างของหัวใจและประตูสู่ความอร่อยในวันนี้จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะได้ชื่นชมโลกใบนี้และลิ้มรสชาติชีวิตได้อย่างมีความสุขไปอีกนานเท่านานนะจ๊ะและนี่คือโฉมหน้าของ7มัจจุราชเงียบที่คอยจ้องจะขโมยชีวิตเกษียณในฝันของเราไปจ้าฟังดูอาจจะน่ากลัวนะครับแต่ป้าอยากให้มองอีกมุมอยากให้มองว่าทุกปัญหามีทางออกและทุกโรคมีทางป้องกันหัวใจสำคัญที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันก็คือการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเองนะจ๊ะทั้งการกินการออกกำลังกายการจัดการความเครียดและการตรวจสุขภาพประจำปีการมีสุขภาพดีในวัยเกษียณไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นผลลัพธ์ของการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่วันนี้และมันไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นนะจ๊ะป้าอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูว่าจาก5ข้อที่เราคุยกันวันนี้มีข้อไหนที่คุณอยากจะเริ่มต้นลงมือทำก่อนเป็นอันดับแรกถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วอยากสนับสนุนให้แป้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปสามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างนี้นะคะและถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยนะจ๊ะและอย่าลืมกดแชร์ส่งต่อไปให้คนที่คุณรักและห่วงใยเพื่อให้พวกเขาได้เริ่มดูแลสุขภาพไปพร้อมกับคุณและที่สำคัญที่สุดช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยไหมจ๊ะว่าคุณจะเริ่มดูแลสุขภาพด้านไหนก่อนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆคนอื่นได้เริ่มต้นไปพร้อมกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตหลังเกษียณที่แข็งแรงและมีความสุขอย่างที่วาดหวังไว้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะทุกคน